กิจกรรมที่ไม่คาดคิดมาดูรถแล้วก็ได้มาทำครบทุกอย่างเลยมีสปาแล้วก็มีทุบย้อมดอกไม้สดอาจารย์ก็สอนน่ารักมากเลยค่ะสนุกดีค่ะเพราะว่าเห็นว่ามีกิจกรรมให้ทุบดอกไม้แล้วเราก็เลยมาร่วมกิจกรรมได้กระเป๋ามันสปาด้วยค่ะTTC Motor